แนะแนวอาชีพพยาบาลครับผมสวัสดีค่ะชื่อทอฝันหรือว่าเรียกว่าฝันก็ได้ค่ะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพระราม9แผนกสถาบันโรคไตแล้วก็เปลี่ยนไตค่ะพยาบาลแต่ละศูนย์นะครับก็ต้องเรียนไม่เหมือนกันป่ะครับพยาบาลที่จบมาเรียน4 ปีเท่ากันค่ะแต่ว่าตอนที่ทำงานเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยู่แผนกไหนอะไรยังไงอยู่วอร์ดไหนอะไรยังไงสามารถเลือกได้เลยเข้าสู่เส้นทางอาชีพครับม.ปลายต้องเป็นสายวิทย์ป่ะเป็นสายวิทย์คณิตค่ะต้องจบสายวิทย์คณิตเท่านั้นถึงจะเรียนพยาบาลได้เพราะว่าถ้าสมมติเรียนม.ปลายแบบวิทย์คณิตอะค่ะมันจะมีพวกวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะค่ะมันจะเป็นพื้นฐานการต่อเรียนมหาลัยอะค่ะขอถามไปสิเวลาคนพูดถึงว่าเอ้ยฉันอยากจะทำเกี่ยวกับการช่วยคนรักษาคนอ่ะมันก็จะมีคำว่าหมอแหละเป็นคำหลักพยาบาลอ่ะมันก็จะเป็นคำที่บางทีตอนเราคิดถึงเราจะเป็นหมอก่อนจะเป็นพยาบาลขยับเป็นหมอปะสำหรับหนูอะไม่เคยคิดเพราะว่าหมอค่อนข้างหนักกว่าพยาบาลเยอะมากค่ะคือหมอค่อนข้างที่จะเรียน6 ปีแล้วต้องต่อเฉพาะทางอีก3 หรือ 4 ปีเนี่ยค่ะแล้วแต่ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เรารู้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นพยาบาลถูกไหมใช่ค่ะใช่แค่ว่าเรารู้สึกว่าหมอมันหนักไปแต่ก็อยากทำงานสายประมาณนี้แหละที่อยากทำงานพยาบาลเพราะว่าเป็นอาชีพที่แบบรู้สึกว่ามั่นคงแล้วก็หางานง่ายด้วยค่ะใช่ค่ะหางานง่ายมากๆคำนี้ดีใช่ค่ะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับถ้าคุณแบบอยากจะย้ายไปอยู่ประเทศอื่นเนิร์สนี่คือ1 อาชีพที่แบบทุกประเทศอ้าแขนรับเล่าให้ฟังหน่อยมันง่ายขนาดไหนหนูอะค่ะจบพยาบาลจาก ABAC อะค่ะ ABAC อะคือเรียนภาษาอังกฤษร่วมไปด้วยคือทุกคอร์สทุกหลักสูตรก็คือสอนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วก็ตอนจบมาคือบางคนมีเพื่อนที่เป็นต่างชาติเหมือนกันค่ะที่เขาเป็นอเมริกาค่ะคือเขาเป็นสัญชาติอเมริกาเขาก็เลยเหมือนไปสอบมันจะมีสอบชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแต่ว่าคือไปสอบปุ๊บแล้วก็ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศอะค่ะอเมริกาเลยอะค่ะเหมือนจบเนิร์ดแบบมหาลัยที่เป็นอินเตอร์แบบใช้ภาษาอังกฤษอย่างนี้หน่อยใช่ค่ะใช่แล้วสอบใบเซอร์อันนึงสามารถไปเป็นเนิร์สที่อเมริกาได้เลยถูกต้องค่ะใช่พยาบาลสามารถแบบต่อไปได้หลายอาชีพอีกเป็นแอร์โฮสเตสก็ได้เพราะว่าแอร์โฮสเตสสามารถแบบใช้พื้นฐานของการดูแลผู้ป่วยพื้นฐานด้วยเราสามารถใช้แบบเบสิกไลฟ์ซัพพอร์ตที่แบบสามารถช่วยผู้ป่วยบนเครื่องบินได้เผื่อว่าถ้ามีผู้โดยสารคนไหนเรารู้กดจุดไหนตายวางยาละครยาเมียผมก็ไปเรียนมาคอร์สหนึ่งเจอโวยวายผมอยู่กระทรวงโน้นกระทรวงนี้เอาการเรียนหน่อยดีกว่าพอคำว่าพยาบาลจริงๆถ้าพูดถึงคนที่เขาเรียนจบม.ปลายด้านวิทย์คณิตละแล้วเขาอยากจะเรียนพยาบาลอะทั้งรัฐบาลและเอกชนมันมีที่เรียนอะไรยังไงบ้างถ้าสมมติว่าเป็นรัฐบาลนะคะหนูว่าอันนี้หนูไม่แน่ใจโดยตรงนะคะเพราะว่าหนูจบมาจากเอกชนแต่ว่ารัฐบาลเขาก็จะมีการสอบเข้าใช้คะแนนอะไรเงี้ยค่ะอาจจะใช้คะแนน entrance หรือว่าใช้คะแนนที่แบบสอบเข้าโดยตรงอะไรเงี้ยมีทุกมหาลัยไหมจุฬาธรรมศาสตร์พวกนี้มีพยาบาลหมดไหมหนูไม่ชัวร์เหมือนกันค่ะว่าใช่ค่ะหนูไม่ชัวร์เหมือนกันว่าแต่ถ้าเอกชนล่ะไม่ได้มีทุกมหาลัยอะค่ะแต่อย่างฝันจบมาจาก ABAC ใช่ค่ะใช่นี่ที่เดียวกันเพิ่งรู้นั่นเนี่ยว่า ABAC มีพยาบาลขอโทษนะผมก็เพิ่งรู้หลักสูตรนี่คือ4 ปีก็คือจบแล้วถูกต้องค่ะ4 ปีแล้วเริ่มทำงานได้เลยไหมฮะต้องมีสอบใบประกอบวิชาชีพก่อนที่จะทำงานพยาบาลด้วยค่ะมันมีวิชาอะไรบ้างที่ต้องสอบอะการพดุงครรภ์นะคะก็คือต้องทำคลอดให้เป็นด้วยการดูแลผู้ใหญ่การพยาบาลผู้ใหญ่อะค่ะจะมีพวกกฎหมายที่รวมอยู่ในนั้นด้วยมีสักข้อไหมครับที่พอจำได้ว่าอันนี้เป็นกฎหมายที่แบบคนทั่วไปน่าจะไม่รู้นะเป็นจรรยาบรรณพยาบาลนะคะอย่างเช่นห้ามนำข้อมูลผู้ป่วยไปเผยแพร่ข้อสอบเขาจะให้เหมือนแบบข้อใดถูกต้องแล้วเขาก็จะให้ช้อยมาว่าข้อนี้คนนี้ทำถูกต้องตามจรรยาบรรณอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะค่ะเมื่อคุณรู้ข้อมูลของผู้ป่วยคุณควรทำอย่างไรข้อ1ไลน์ไปบอกเพื่อนข้อ2เอาความลับไปขายข้อ3โพสต์ลงโซเชียลมีเดียของตัวเองข้อ4ถูกทุกข้ออะไรวะเนี่ยอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับนักกฎหมายไปที่เขาเรียนจบแล้วเขาต้องไปสอบพวกทนายการสอบอะไรกันสอบอะไรอย่างเงี้ยการถูกไหมก็ต้องเรียนจบก่อนป่ะฮะหรือสอบไประหว่างการเรียนไปเลยต้องเรียนจบก่อนค่ะ4 ปีค่ะเปิดทั้งปีป่ะหรือเขาปีหนึ่งมี3 รอบค่ะก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ผ่านรอบแรกเราสามารถสอบรอบ2ได้2ไม่ผ่านก็คือ3ได้3ไม่ผ่านก็คือจนการถูกต้องสอบไปเรื่อยๆสอบไปเรื่อยๆได้แต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการสอบแต่ละครั้งหนูไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเพิ่มขึ้นราคาขึ้นหรือยังนะคะตอนนั้นหนูสอบประมาณ 5,000 หรือ 8,000 นี่แหละค่ะย้อนกลับมาสักนิดหนึ่งเริ่มปี1เราเข้าไปอยู่ที่การเรียนพยาบาลช่วงปี1ให้เรียนอะไรบ้างครับปี1จะเป็นพวกแบบเบสิกพื้นฐานของวิชาต่างๆอย่างเช่นพวกชีวะหรือว่าจะเป็นคณิตด้วยนะคะคณิตที่เรียนสแตทอะค่ะคือเหมือนตอนพยาบาลก็ได้ใช้นะคะเพราะว่าแบบเอาไว้คำนวณน้ำเกลือคำนวณยาอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเราตอนเราเรียนเราก็เรียนสแตทได้ใช้เหมือนกันมันจะเป็นพวกน้ำราคาน้ำใช่ค่ะคำนวณว่าแบบแล้วมันจะมีพวกเปอร์เซ็นต์แชนนั้นตัววันอะไรวะเนี่ยโทษราคาน้ำคืออะไรโซดา3 ขวดน้ำเปล่า1แต่ก็ต้องเรียนเหมือนเอแบบทั่วไปป่ะพูดถึงพวกอิงพวกอะไรแมทต่างๆเหมือนเดิมแสดงว่าปี1อาจจะคล้ายๆกับทางฝั่งหมอ
ที่ต้องเหมือน brush up ทุกอย่างที่เรียนมามปลายแต่เริ่มลงลึกกว่าเดิมนิดนึงแล้วพอปี2แล้วครับปี2ก็คือจะมีเรียนครึ่งแล้วก็ทำงานฝึกงานครึ่งหนึ่งอะค่ะใช่ค่ะปี2ฝึกงานแล้ว ใช่ค่ะต้องฝึกงานเอาเรียนก่อนเรียนอะไรบ้างครับการปฏิบัติแล้วค่ะเพราะว่าเราจะต้องเอาการปฏิบัติเนี้ยไปฝึกงานค่ะตอนปี2อ๋อเหมือนเริ่มเข้าวอร์ดจริงๆว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะเตรียมตัวก่อนจะไปฝึกงานแต่ระหว่างนั้นก็ฝึกงานด้วยอีกครึ่งหนึ่งคือทำงานแล้วด้วยใช่ค่ะใช่ทำอะไรทำที่ไหนอะส่วนใหญ่ของหนูจะเป็นฝึกโรงพยาบาลที่เป็นรัฐบาลด้วยค่ะเราก็จะเจอแบบเคสหลายเคสมากๆเลยต้องทำเลยป่ะลงมือเลยป่ะต้องลงมือเลยค่ะเพราะว่าพยาบาลอ่ะคือต้องใช้สกิลที่อยู่กับคนไข้จริงๆอะค่ะคือเราต้องเจาะเลือดเปิดเส้นเราต้องฉีดยาให้ถูกตำแหน่งไหนมีเส้นประสาทอะไรอยู่ตรงไหนอะค่ะเราต้องรู้ด้วยว่า anatomy ของร่างกายคนมีเส้นประสาทเส้นเลือดอยู่ตรงไหนไม่งั้นถ้าสมมติว่าเราฉีดผิดปุ๊บเราก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยตอนปี2ถือว่าโหดไหมที่ต้องไปเจอประสบการณ์จากที่เพิ่งมาเรียน2ปีไปทำคือมันเหมือนต้องใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าแบบมัธยมอ่ะคือเราแบบเหมือนเรียนวิชาการมาอย่างเดียวใช่ไหมคะแล้วตอนมหาลัยอ่ะคือเราต้องปฏิบัติกับคนไข้จริงๆเลยซึ่งแบบบางทีมันก็อาจจะมีความกดดันบ้างแล้วก็แบบต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะค่ะเรียนแบบ ABAC ด้วยเพราะว่าแบบมันต้องใช้ภาษาเยอะเราก็แบบไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไหร่อะค่ะมีทั้งเรื่องวิชาก็โหดเจอปฏิบัติอีกโหดนะคุณปี2นี่น่าจะอายุประมาณ18-19แล้วคุณต้องลงมือแล้วอะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งนี่คือเรียนหนักมากประมาณ6วันต่อสัปดาห์ค่ะวันหนึ่งนี่ก็คือเรียนถึงประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มก็มีอะค่ะบางทีฝึกงานเสร็จปุ๊บก็ต้องมาเรียนต่อคลาสต่อใช่ค่ะคือวันหนึ่งเดี๋ยวนะฝึกกี่ชั่วโมงฮะฝึกตั้งแต่7 โมงถึงบ่าย 3อะค่ะโอ้ยนั่นเขาเรียกทำงานแล้วนั่นไม่ได้ฝึกแล้วนั่นเขาทำงานแล้วฟูลไทม์แล้วนั่นน่ะอันนี้เป็นหลักสูตรปกติป่ะหลักสูตรปกติค่ะแต่ว่าพยาบาลจะเรียนหนักทุกที่นะคะหมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะ ABAC นะคะแล้วตอนปี2เคยไหมที่บอกว่าไปเจอเคสอะไรที่แบบโอ้โหนี่ฉันเพิ่งทำไม่นานต้องมาทำนี่หรอตอนนั้นคือเหมือนมีอาจารย์ที่คุมอยู่ด้วยอะค่ะเหมือนต้องอันเดอร์อาจารย์นะคะอาจารย์อาจจะทำให้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำแบบเคสต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคสต่อไปแล้วก็ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ทำอะไรให้ดูอาจารย์แบบเจาะเลือดอะไรอย่างงี้ให้ดูเลยแล้วเราดูปุ๊บเราก็ทำเลยก็เราต้องทำไม่ได้ค่ะก่อนที่เราจะขึ้นไปฝึกอะเราอะฝึกกับหุ่นก่อนผมเลยว่าคนไข้เอิดกันแล้วแบบเฮ้ยของกูได้อาจารย์เลยของคนทำไมแล้วพยาบาลเคยมีฝึกกันเองไหมฮะแบบแก้มีค่ะโรงพยาบาลรัฐอาจจะมีเหมือนรุ่นน้องเล่าให้ฟังรุ่นน้องที่แบบทำงานด้วยกันเหมือนเขาแบบเหมือนสลับกันเจาะเลือดอะค่ะใช่แขนคนนี้เจาะเลือดให้เราแล้วเราไปเจาะเลือดให้เพื่อนอย่างเขาเจาะกันใช่ไหมไม่ได้เติมแล้วเจาะกันไม่ได้เติมให้กันนะอ๋อดอกพวกวิตามินอีเท่าที่ฟังตอนเนี้ยเหมือนว่าปี2ของทางพยาบาลน่ะอาจจะเจอเลือดเร็วกว่าหมอจำได้ที่คุยกับหมอปี2เขาเจออาจารย์ใหญ่ละใช่แต่อาจารย์ใหญ่อะจะยังไม่เจอเลือดเจออะไรหลายอย่างค่ะนอกจากเลือดอะคือของหนูได้ฝึกห้องผ่าตัดด้วยค่ะคือห้องผ่าตัดก็คือเหมือนเลือดคือเยอะมากแล้วปี2นี่นะใช่ค่ะปี18เข้าห้องผ่าตัดแล้วเหรอใช่ค่ะคือเหมือนเขาให้เราไปดูหมอว่าผ่าตัดยังไงเลยพี่พยาบาลที่อยู่ประจำคู่กับหมอที่เขาผ่าตัดช่วยกับหมอเขาก็แบบเหมือนแบบสอนว่าเฮ้ยอันนี้เราต้องส่งอุปกรณ์แบบนี้นะหรือว่าแบบใช่ค่ะส่วนใหญ่พยาบาลที่อยู่ในห้องผ่าตัดอะเขาจะเป็นคนที่ส่งอุปกรณ์ให้คุณหมอฝันครีมเหมือน TikTok อะครีมเราไม่มีอย่างนั้นค่ะเราจริงจังมันเป็นยังไงอะไอตอนที่แบบเราอายุ18-19แล้วเราแบบคือตอนนั้นอะฝันรู้สึกชอบด้วยซ้ำอะค่ะหมายถึงว่าเฮ้ยชอบแบบฟิลการผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะไม่กลัวลำไส้ตับไตไส้พุงคนหรอยังไม่กลัวค่ะเพราะว่าตอนนั้นเหมือนแบบเฮ้ยเราได้ดูแบบวิดีโอการผ่าตัดอะไรมาก่อนแล้วมันก็เลยเหมือนแบบแฟมิเลียคุ้นเคยอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันมีไหมเพื่อนที่แบบไม่ได้เตรียมใจมาเท่าเราอ่ะมีไหมก็มีเหมือนกันค่ะคือบางคนแบบก็แบบเหมือนแบบทนแรงกดดันอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหมือนกันใช่ค่ะใช่เขาเรียนแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันไม่ไหวเหมือนกันสมมติสัก100 คนเรียนพยาบาลมาด้วยกันจบมาเหลือกี่คนตอนที่คลาสของฝันนะคะตอนนั้นมีประมาณ50 คนแต่ว่าจบแค่ไม่กี่คนเองนะคะหมายถึงว่าที่แบบจบภายใน4 ปีอะค่ะเราฝันจบกี่ปีฝัน4 ปีอะค่ะเก่งมากแบบเขา4 ปีครึ่งค่าเฉลี่ยเดี๋ยวมาพูดมหาลัยผม4 ปีครึ่งค่าเฉลี่ยแต่จะจบกันกี่เปอร์เซ็นต์น่ะสมมติ50 คนจบถึงสัก40 คนไหมไม่ถึงนะคะส่วนใหญ่คือจะออกแบบอาจจะตอนปี2 ปี 3อะไรเงี้ยค่ะช่วงไหนคนหายไปเยอะสุดประมาณช่วงปี2อะค่ะจะเยอะ
เพราะว่าเหมือนเริ่มฝึกงานแล้วไงคะใช่ เริ่มรู้แล้ว มันเริ่ม ไใช่แล้ว แบบชีวิตจริงแล้วค่ะใช่ ก็อาจจะแบบ50จบสัก30 อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ ไม่ถึงด้วยเหรอเนี่ย 20อ่ะ ำ20อาจจะถึง โอ้โหแค่อาจจะเองอะ แต่จะว่าไปแล้วดีนะ ที่การลงมืออยู่ที่ปี 2 แล้วคุณยังเสียเวลาแค่ประมาณ 1 ปี เผื่อเปลี่ยนเส้นทางใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณไปเริ่มปี 4 ฝึกงานอ่ะคุณไปเจอการทำงานในห้องผ่าตัดแล้วมันเครียดอ่ะผมว่าเสียดายเวลา 3-4 ปีมากนะ พอปี3แล้วครับ ปี 3 ก็คือเริ่มลงมือปฏิบัติจริงก็คือมีทั้งฝึกงานส่วนใหญ่ฝึกงานจะเยอะกว่าเรียนนะคะฝึกงานอาจจะเป็นฝึกงานประมาณ5 วันต่อสัปดาห์ค่ะถ้าเกิดจะไม่ผิดนะคะ เหมือนพยาบาลการเรียนคือการปฏิบัติงานเป็นหลักถูกปะ ถูกต้องค่ะเพราะว่ามันต้องใช้สกิลทักษะ ทีนี้ใครเป็นคนให้คะแนนอะ เป็นอาจารย์นั่นแหละค่ะแล้วก็พี่ๆที่วอร์ดที่เราไปโรงพยาบาลที่เราไปฝึกอะค่ะ อ๋อเช่นอาจารย์ที่แบกโคกับที่นั่นที่นี่ที่โน่นก็บอกว่าคุณไปคุณมีเกณฑ์แบบนี้ ใช่ค่ะ แล้วฝั่งนู้นเขาจะเป็นคนให้คะแนนมา ถูกต้องค่ะก็คือเราจะได้ไปฝึกวอร์ดเด็กวอร์ดทำคลอดวอร์ดOR อะไรเงี้ยค่ะระหว่างนั้นก็คือเหมือนที่เราตอนเรียนตอนฝึกปฏิบัติจริง คือเขาก็มีการคอนเฟอเรนซ์เคสแต่ละเคสที่เราเจอแต่ละวันด้วยอะค่ะว่าแบบเราเจออะไรบ้าง วันนี้เราได้อะไรบ้างจากการฝึกงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ เห็นตะกี้พูดว่าเราต้องไปหลาย ๆ วอร์ดแต่ละวอร์ดก็จะมีความการบ้านที่มันไม่เหมือนกันถูกไหม ถูกต้องค่ะใช่ วอร์ดไหนที่เรียกว่าแบบหินสุด วอร์ดที่หินสุด วอร์ดบดมใช่ไหมครับ ปวดแล้วมันเฮ้ย ๆจิตเวชอะค่ะเจอคนไข้จริงๆอะค่ะที่เขาแบบมารวมๆกันนะคะติดสารเสพติดอะค่ะในคุกอะค่ะ อ่าฮะ แล้วเราก็ต้องเหมือนแบบไปเจอเขาอะค่ะเหมือนไปคุยกับเขาไปแบบทำความรู้จักเขารีแลกซ์ออกมาเหมือนให้เขาพูดแบบระบายอารมณ์ของเขาอะค่ะเราต้องไปคุยกับเขาแบบนั้นเลยอะค่ะตัวต่อตัวแบบนั้นเลย แล้วก็ไปหากิจกรรมให้เขาทำอะค่ะ ๆ คือมันยากตรงว่าเราไม่สามารถจูนกับเขาได้ง่ายๆต้องใช้เวลา ใช่ค่ะ คือบางคนน่ะคือเราพูดกับเขาอะค่ะแล้วคือเหมือนเขาไม่ตอบเราเลยอะค่ะ เหมือนเขาลอยไปแล้ว ใช่ค่ะ เหมือนเขาแบบมองอย่างอื่นไปทั่วคือเราก็พยายามให้เขาโฟกัสอยู่ที่เราอะค่ะ และระหว่างปี 2 กับปี 3 ครับ เนื้อหาวิชามันต่างกันเยอะไหม หรือว่าต่างแค่ปฏิบัติ เนื้อหาวิชาต่างกันค่อนข้างไม่เยอะนะคะ ก็คือเหมือนใกล้ๆเคียงกันนะคะก็เข้มข้นขึ้น แต่ว่าแบบหนูว่าการฝึกงานมันเหมือนแบบเราต้องทำให้เป็นมากขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ปี 3 ปี 4 แล้วค่ะถ้าสมมุติว่าเรายังแบบเจาะเลือดคนไข้ยังไม่ได้ มองหาเส้นยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเหมือนมันมีความกดดันนะคะว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราไปทำงานจริงๆอะเราจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราเรียนเราเคยไปเหล่ตำราหมอบ้างไหมว่าที่เขาเรียนกัน6 ปีกับเรา4 ปีมันต่างกันปะ ไม่เคยเหลค่ะเพราะว่าไม่มีเวลาเหลเพราะว่าตอนนั้นคือเรียนหนั ตาก จะเหล่แล้ว เดินผ่านคนมองแต่เส้น คนนี้เส้นลึกจังเว้ย ตอนเรียนคือเหมือนเรียนถึง3 ทุ่มแล้วก็ต้องแบบตื่นตี3ตี4ไปขึ้นบอร์ดขึ้นเวรต่ออย่างเงี้ยค่ะ คือเคยไปเห็นโพสต์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กอันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเวลาพยาบาลมีแฟนแล้วเป็นคนนอกวงการเนี่ยจะไม่เก็ตเลยว่าพยาบาลหายไปไหน อันนี้จริงหรือเปล่าค จ รั ริ บ งค่ะ เพราะว่าคือบางทีเราไม่ได้ตอบอะไรเลยคือเราอยู่ดีๆก็หายไปเลยค่ะ คือเหมือนมันยุ่งกับคนไข้มันมีเวลาที่แบบยุ่งตลอดเวลาเลยอะค่ะ แม้ว่าชั่วโมงการทำงานมันก็ค่อนข้างเข้มข้นด้วยป่ะครับ ใช่ค่ะใช่ ถ้าสมมติว่าเทียบตอนทำงานนะคะ คือเคยควงเวรประมาณแบบเดย์ไนท์ก็คือทั้งวันทั้งคืนต่อ24 ชั่วโมงแล้วก็ต่อเดย์อีกอะค่ะต่อแบบ12 ชั่วโมงต่อก็คือเป็น30 กว่าชั่วโมง30 24 บวก 12 ก็เป็นใช่ค่ะ36 ประมาณนั้นนะคะเคยถึงขนาดนั้นเลยเพราะว่าพยาบาลขาดแคลนนะคะ แล้วใน 36 นั้นนะครับมันเป็นแบบชิวๆหรือว่าเราต้องทำงานเรื่อยๆหรือว่ามีแอบงีบได้ไหม มันมีแอบงีบบ้างค่ะแต่ว่าดวงฝันนะคะเป็นดวงเย็นคือแบบหมายถึงดวงเย็นก็คือแบบว่าเป็นเวรที่แบบต้องเดินตลอดเวลาต้องวิ่งคนไข้ย้ายลง ICU อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะต้องมีหัตถการที่ให้ฝันน่ะต้องทำตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่ดวงคนด้วยค่ะอันเนี้ย อาจจะเหมือนฝั่งหมอที่บอกว่าบางคนน่ะอยู่3 กะก็จริง แต่ว่าเป็นกะที่แบบได้นอน มีคนไข้โผล่มาคนนึงก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ตอนเจอหมอ ใช่ แต่อันเนี้ยเป็นดวงที่เหมือนแบบสมบุกสมบัน จริงค่ะ แล้วคุณเคยเทียบกับเพื่อนพยาบาลไหมว่าของคนอื่นสบายกว่านั้นลอง หนูเคยเทียบนะคะแบบแต่คนอื่นน่ะคือบางทีเขาแบบจะมีเวลาพักเลยอะค่ะเวลาพักเยอะเลยบางคนได้นอนถึงเช้าอย่างเงี้ยค่ะแต่ฝันคือแบบวิ่งทั้งคืนส่งคนไข้ย้ายลง ICU คือตลอดเลยฝันงงกับตัวเองมาก ที่น้องบอกว่าได้ใช้สแตทที่เรียนมาจาก A-BAC ก็นี้แหละเก็บสแตทกูโดนอันนี้อีกแล้วติ๊กก่อนเพื่อนไม่โดนเลยเหรอจ๋าโอ้โหละหวานนะไม่โดนเลยโอ้ คนที่คุณผู้ดูเราเสียเขานะ ใครเข้าโรงมาแอดมินมาสวัสดีครับฟาดีฝันเอาแล้วชิบหายแล้วคือคุยยาวแน่เลย บางทีแบบจะมีติดไว้ว่าฝันไม่ได้ขึ้นเวรอย่างเงี้ยค่ะฝันคือเหมือนติดที่แผนกไว้ ติดหลอกว่าเฮ้ยฝันไม่ขึ้นแบบเนี้ยคือแบบมันมีถึงขนาดนั้นเลยอ่ะ จนปี 4 อ่ะ
ก็คือยังฝึกงานปฏิบัตินี้ไปเรื่อย ปี 4 นี่คือต่างจากปีอื่นๆ ก็คือเหมือนไม่มีอาจารย์ไปคุมแล้วค่ะคือพี่พยาบาลเขาจะคุมเราโดยตรงเลย เรียกว่าลงสนามแล้วแหละตอนนั้นน่ะ ทำงานในฐานะพยาบาลจริงคนนึงแต่ว่าก็ต้องแบบอยู่ภายใต้ความดูแลของพี่ๆพยาบาล เพราะว่าเรายังไม่มีใบประกอบวิชาชีพอะค่ะ ทีนี้มันจะเข้มข้นละเพราะว่าพอบอกว่าทำมาถึงฝึกงาน 2 3 4 เพื่อน 50 คนเหลือ 20 คนไอ้ตรงเนี้ยครับคนที่ไม่จบกับคนที่จบอะมันต่างกันอะไรอะครับที่เขาลงว่าแบบคุณยังไม่ได้คุณยังไม่จบ คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับแรงกดดันด้วยไหมคะหมายถึงว่าพยาบาลนะคะมันเหมือนต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะอะค่ะบางทีแต่ละคนนะเขาอาจจะแบบเจออะไรมาไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะเคยเจอหนักกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ผ่านไปได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบางคนเขาอาจจะยังไม่เคยเจออะไรที่แบบหนักขนาดนี้ค่ะเขาก็อาจจะแบบไปเรียนคณะอื่นดีไหมอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแบบเลือกเป็นสายอื่นแทนไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ หมายความว่าตัวงานมันมีความกดดันสูงมาก และเขายังจัดการความกดดันระดับนั้นไม่ถึง คนที่เป็นพี่พยาบาลก็อาจจะบอกว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ผ่านนะ ใช่ค่ะ ต้องไปรับแรงกดดันอีกเพราะทำงานจริงโหดก จ ว่านั้นอีก ริงๆค่ะโหดกว่าจริง ๆ ค่ะอันนี้ ๆ แล้วพอทำงานจริงมันโหดกว่ายังไงฮะ ตอนที่ทำงานจริงอ่ะคือเราเหมือนแบบอยู่คนเดียวเลยค่ะไม่มีผู้ควบคุมอะไรทั้งสิ้นคือเราต้องทำเองทุกอย่า มั ง นหันไปถามใครไม่ได้แล้วที ค่ะ นี้ ใช่ค่ะ พยาบาลที่ในโรงพยาบาลเขาทำอะไรบ้างอะ มันจะมีหลายวอร์ดหลายแผนกอะค่ะที่ฝันเคยอยู่ก็คือแบบดูแลคนไข้บนวอร์ดแล้วก็พยาบาลอื่นๆ ก็คือจะมีพยาบาลพวก OPD จะสบายหน่อยตอนนี้คือฝันอยู่ OPD อะค่ะเพราะว่าฝันไม่ชอบขึ้นเวร จะเป็น OPD ก็คือเป็นแบบแค่แบบเช้าอย่างเดียวอะไรแบบมีเวลาไปตีแบดหรือว่าปาร์ตี้อะไร OPD อ่ะคืออะไรครับแล้วก็อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมได้ไหม OPD ก็คือ outpatient ค่ะก็คือเหมือนผู้ป่วยนอกอะค่ะผู้ป่วยนอกคืออะไรก็คือเหมือนว่าคนไข้ที่เขามาคลินิกโดยที่ไม่ได้มีอาการฉุกเฉินนะคะก็คือมาเจอเราแบบเหมือนมา follow up อย่างเช่นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นโรคไตมาแล้วก็มา follow up ตามปกติกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เจอคนไข้ที่แบบในบทฟิลแบบหนักๆอะค่ะก็คือเราก็แค่ดูแลเขาแบบอย่างเช่นฉีดยาเขาฉีดวัคซีนอะไรปกติอะค่ะแต่ว่าถ้าสมมติอยู่ที่วอร์ดก็คือเป็น inpatient ก็คือ IPD อะค่ะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแผนกที่ดูแลคนไข้ทั้ง24 ชั่วโมงเลยคือจะมีการแบบเหมือนเปลี่ยนกะเวรกันนะคะพยาบาลคนนี้อยู่เวรเช้าก็คือถ้าสมมติว่าคุณหมอออเดอร์ให้เตียงนี้ใส่สายส่วนปัสสาวะหรือว่าให้น้ำเกลืออะไรเงี้ยค่ะเราก็คือต้องทำหัตถการพวกนั้นกับเขาอะค่ะแต่ว่า OPD อาจจะไม่ได้ทำหัตถการเยอะขนาดนั้น ซึ่งถ้าอยู่ต่างกันอย่างนี้อยู่วอร์ดอย่างอันแรกเคสหนึ่งเขาใช้ว่าเงินดีกว่าปะ ใช่ค่ะอยู่วอร์ดเงินดีกว่า เงินดีต่างกันประมาณไหนพอจะบอกได้ไหมสมมุติถ้าอยู่ OPD อย่างเงี้ยสมมติได้เงินเดือนละประมาณ100 บาท ถ้าอยู่วอร์ดอยู่แค่ค่าเวรบ่ายดึกอย่างเงี้ยจะได้เงินประมาณกี่บาท จะสักประมาณ400 ถึง 500ค่ะประมาณนั้น 5 เท่านะคะนั่น ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น สี่ขึ้นไป4 เท่าเลยฮะ ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นแล้วแต่โรงพยาบาลว่าจะให้ค่าเวรเท่าไหร่อะค่ะ แล้วงานที่พยาบาลทำต้องทำอะไรบ้างอะโอเคผมว่าทุกคนเห็นแหละเตรียมของเจาะจริงๆแต่จริงมันมีงานที่ต้องทำอะไรบ้างไหมที่คนไม่หลายๆคนไม่รู้ หลายๆคนไม่รู้คือบางทีเราอาจจะมีแรงกดดันจากญาติอะค่ะญาติผู้ป่วย อย่างเช่นญาติเขาป่วยใช่ไหมคะเขาเหมือนมีแรงกดดันว่าเฮ้ยญาติเขาต้องหายแล้วเขาก็จะแบบบางทีเขาก็จะไม่กล้าพูดกับหมอตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนเป็นตัวกลางที่แบบสื่อสารให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสื่อสารให้คุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากวิชาการแล้วต้องถนอมน้ำใจคน จริง อีก ค่ะอันนี้ ใช่การสื่อสารสำคัญมากเพราะว่าสื่อสารกับคนไข้สื่อสารกับผู้ หมออีก หมอแล้วก็ญาติอีกใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ คนไข้หลายๆคนมาเวลาแบบเห็นพยาบาลเป็นคนแบบเจาะดูดเลือดเจาะน้ำเกลืออะไรบอกอุ้ยอยากให้หมอทำมากกว่าได้คุยกับหมอมาหมอบอกให้พยาบาลทำดีกว่าครับเพราะว่าทางนี้น่าจะเอ็กซ์เพิร์กว่า ใช่ ถูกไหม ค่ะส่วนใหญ่หมออาจจะไม่ได้ฝึกการเจาะเลือดอะไรเยอะเท่าพยาบาลนะคะอันนี้หนูไม่ชัวร์นะคะว่ายังไงแต่ว่าพยาบาลค่อนข้างจะทำแบบพวกหัตถการเยอะใช่ค่ะทุกวัน แล้วที่เวลาเราไปฉีดพยาบาลบางคนมือบ้าบอกฉีดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะหายไปแล้วอ่ะบางคนเจ็บมันต่างกันเพราะอะไรอ่ะ เขาอาจจะมีเทคนิคอย่างเช่นฝันนี่คือมือเบามากมาลองฉีดได้นะคะ ไม่มี เอาอะไรมาเล่นๆมาฉีดเลย มา มอร์ฟีน คือมันจะมีเทคนิคการฉีดของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ ยัง คะ ไงอ่ะ คือฝันอาจจะมีเทคนิคแบบค่อยๆเบาเข็มแล้วก็ค่อยๆจิ้มลงไปอะค่ะบางคนเขาอาจจะเป็นคนแบบอาจจะมือหนักนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบเจ็บได้อะไรเงี้ยค่ะ อาชีพของคุณถือว่าหางานง่ายไหมครับและขาดแคลนไหมครับ ค่อนข้างหาง่ายมากๆค่ะคือเหมือนตอนที่จบมาคือไปสมัครที่ไหนก็รับอะค่ะถ้าสมมติเป็นโรงพยาบาลนะคะ แล้วถือว่าขาดแคลนไหมครับในตลาดตอนนี้ที่ ใน แบบ ต ว่า ลาดตอนนี้หนูคิดว่าถ้าสมมติเป็นเอกชนนะคะ หลังกล้องบอกหลังกล้อง เอกชนขาดรัฐบาลก็ยิ่งขาดใหญ่เลยอะค่ะรัฐบาลนะคะ โอเค ที่บอกว่าขาดแคลนเพราะว่าจาก 50เมื่อกี้จบมา 20 พยาบาลที่จบมานอกจากทำโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนเนี่ยเขาไปทำอะไรกันอีกบ้างพยาบาล มีเป็นล่ามด้วยนะคะมีเป็นล่ามแบบในการแปลภาษาระหว่าง
คุณหมอกับคนไข้อะค่ะคือเหมือนเขาก็จะได้ศัพท์แบบพวกจากคุณหมอที่เรารู้มาอยู่แล้วเป็นพื้นฐานอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงเด็กนี่แหละค่ะที่ต่างประเทศอะค่ะส่วนใหญ่เยอะนะคะหนูเห็นประมาณ 2-3 คนแล้วค่ะแล้วก็จะมีพยาบาลที่ประจำโรงเรียนนะคะหรือว่าประจำบริษัทอะไรอย่างนี้ด้วย ขอเจาะทีละอันเอาพยาบาลที่ไปเลี้ยงเด็กต่างประเทศก่อนเขาไปประเทศไหนกันรู้ไหม ส่วนใหญ่ไปออสเตรเลียค่ะหรือว่าจะเป็นอเมริกาอะไรเงี้ยค่ะ เงินเขาที่เขาเคยเมาส์กันประมาณเท่าไหร่นะที่เขาไปพยาบาล เป็น ที่นู่น แสนอัพเลยค่ะประมาณ100,000 ถึง 200,000 ประมาณนี้เลยค่ะแล้วตอนนี้คือมันจะมีพยาบาลที่แบบเป็นเรือสำราญด้วยค่ะของอเมริกาใช่ค่ะได้เที่ยวรอบโลกด้วยอะค่ะอันนี้คือเงินเดือนประมาณ100,000 ถึง 200,000 เหมือ นะ น คะ กันเอาเป็นว่าถ้าไปทำเมืองนอก100,000-200,000ได้แน่ๆภาษาได้สบาย แล้วที่เป็นเลี้ยงเด็กแบบเมืองไทยมีไหมฮะ เลี้ยงเด็กเมืองไทยยังไม่ค่อย ไม่ เจ ค่อย อ ฮิตแต่ว่าเงินไม่ดีพอ ใช่ค่ะเงินไม่ค่อย ครับผม แล้วถ้ามีเมืองไทยมีอาชีพอื่นไหมที่พยานชอบไปทำกัน ถ้าเป็นเมืองไทย เห็นมีรุ่นพี่เป็นแอร์โฮสเตสบ้างค่ะมีประจำคลินิกด้วยค่ะ อาชีพคุณนี่ก็คือขัดแคลนเลยนะ ฟังแล้วเนี่ย50เหลือ20 จบเพิ่ม20เนี้ยทำงานพยาบาลจริงเหลือสัก10ไม่นับว่าอยู่รัฐบาลหรือเอกชนอีก ถ้าไม่ติดก็ส่วนมากจะอยู่กับเอกชนแหละ อันนี้ก็พูดกันแบบตรงๆว่ามันก็เงินดีกว่า ทีนี้พอเป็นหมออะเราเห็นแล้วเขาเรียนจบ 6 ปีเขาไปต่อ เฉพาะทางเขาไปเรียนต่อไปอะไรอีกของพยาบาลมีไหมสายเฉพาะทางเรียน เฉ ต่อ พาะทางมีค่ะจะมีเป็นไตเทียมที่ฟอกเลือดคนไข้สำหรับเป็นโรคไตอะค่ะ มีไตมีนู่นมีเยอะไหม มีใช่วิสัญญีพยาบาลนะคะ วิสัญญี พยาบาลวิสัญญีอะค่ะ คือยังไงครับ คือเป็นพยาบาลที่วางยดมยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เหมือนคุณหมอดมยาค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าต้องไปเรียนอีกกี่ปีนะคะ น่าจะเรียนอีก 2-3 ปีอะค่ะ ก็แต่เราก็ไม่ต่างกับหมอเหมือนกันก็ยังมีทางเรียนเฉพาะทางลงไปอีก แล้วก็จะได้เงินเพิ่มไปอีกอะค่ะ ซึ่งอย่างฝันเนี่ยได้ไปเรียนสายไหนเป็นพิเศษไหมนะครับ ไม่ค่ะฝัน 4 ปีแล้วก็ทำงานเลย ผมเห็นช่วงนี้ภรรยาพอช่วงนี้ใกล้คลอดเขาบอกว่ามันจะมีอันนึงคือพยาบาลบางที่เขาจะรับจ็อบเหมือนไปดูแลเด็กแรกเกิดให้ด้วยครับ เป็นรับจ็อบพิเศษอะ จะเป็นผู้ช่วยพยาบาลรับจ็อบไป ใช่ ผู้ช่วยพยาบาล ใช่ค่ะ คือพยาบาลเนี่ยต้องมีผู้ช่วยอีกเหรอครับ ใช่ค่ะจะมีเป็นเขาจะเรียนแค่ประมาณ 2 ปี แล้วผู้ช่วยพยาบาลแตกต่างกับพยาบาลยังไงครับ ผู้ช่วยพยาบาลจะประเมินเบื้องต้นเท่านั้นนะคะไม่มีสิทธิ์ที่จะฉีดยา หรือว่าเจาะเลือดเปิดเส้นอะไรเกี่ยวกับผู้ป่วยอะค่ะก็คืออาจจะเป็นแค่ประเมินผู้ป่วยเบื้องต้น วัดความดันวัดสัญญาณชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นผมป่วยบ้างแล้วก็เขาก็มาบอกโอเคต้องฉีดยานะคะ ผมก็นึกว่าเขาจะฉีดเลยแล้วเขาก็ออกไป แล้วก็เป็นคนเข้ามาแทนก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆเป็นผู้ช่วยมาแจ้งเฉย ก็อาจจะแค่เหนื่อยป่ะไม่อยากทำแล้วกลับบ้านดีกว่าสั่งข้าวไว้แล้ว ๆ ไม่มีบ้าง แกฟู้ดมาส่งอะไรเงี้ยไม่มีเนาะเครียดไหมเป็นพยาบาล สำหรับฝันแรก ๆที่ทำงานเลยแบบตั้งแต่เรียนเลยนะรู้สึกเครียดมากเลยค่ะ แต่ว่าคือเหมือนเราใช้ความอดทนมากกว่าค่ะเหมือนเลือกที่จะเรียนสายนี้แล้วอะค่ะแล้วก็แบบอยากที่จะแบบใช้สกิลของตัวเองแบบพอเรียนจบแล้วอยากใช้สกิลตัวเองแบบดูแลพ่อแม่หรือว่าดูแลคนใกล้ๆตัวค่ะสามารถใช้สกิลได้เลย ตั้งแต่ผมวัยรุ่นมาเลยจนโตมาคนเพื่อนผมหรือใครสายพยาบาลที่รู้จักมา มีเดี๋ยวคนแบบเวลาเที่ยวเวลาอะไรเขาปาร์ตี้เขาสุดมากนะเหมือนเขาเหนื่อยเขาเครียดมาจากงานเขาลุยกันแบบสุดอะ มันเครียดเลยอะค่ะเพราะว่ามันคือเหมือนเราต้องอยู่กับคนไข้ตลอดเวลาอยู่กับความกดดันอยู่กับคนที่ป่วยอะค่ะ ป่วย ใช่ค่ะเหมือนเราอยู่กับความเจ็บป่วยตลอดอย่างเงี้ยค่ะบางทีคนไข้เขาไม่สบายเขาก็มาเจอเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราคือถ้าสมมติเราทำให้เราแบบเอาความไม่สบายใจไปให้เขาอีก เราหน้าบูดหน้าบึ้งหรืออะไรไปให้เขาอีกเขาก็จะเหมือนแบบรู้สึกทุกข์ขึ้นไปอีก กึ่งงานเซอร์วิสอีกพยาบาลหน้าพึ่งโดนด่าอีก 1 อาทิตย์ตอนเนี้ยครับทำงานประมาณกี่วันครับ พอมาอยู่ OPD แล้วเหมือนรู้สึกมันบาลานซ์ชีวิตมากขึ้นนะคะประมาณสัก5 วันต่อสัปดาห์ค่ะแล้วก็แบบอาจจะมีเสาร์อาทิตย์ไปพักอะไรอย่างงี้บ้าง โอเค แสดงว่าคำว่าบาลานซ์เวลาชีวิตได้มากขึ้นคือ อันนี้คืองานเบา ถ้าคนที่เหมือนแบบลุยงานหนักจะอยู่ IPD ถ้าสมมติ IPD แล้วแต่เวรค่ะว่าหัวหน้าเขาจะจัดเวรให้เรายังไงอะค่ะแต่ละเวรแต่ละแผนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนหนึ่งอาจจะทำงานสักประมาณ5 วันต่อสัปดาห์แต่ว่าเขาอาจจะควงเวรแบบอยู่6 วันแล้วก็ค่อยหยุดยาว3 วันอะไรเงี้ยค่ะอาจจะมีการขอเวรอะไรอย่างงี้ด้วย ใช่ ใช่ค่ะใช่ แต่ก็เงินดีแบบทวีคูณ ฝากหน่อยได้ไหมครับสำหรับคนที่เขาดูอยู่น้องๆที่เขาแบบเฮ้ยกำลังจะเริ่มเรียนอยากเรียนพยาบาล อย่างแรกก็คือต้องมีความอดทนก่อน คือไม่ว่าตอนที่หลังจากเราเรียนจบมัธยม หรือว่าตอนที่เราขึ้นมามหาลัยอะค่ะ มันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็ต้องรับแรงกดดันให้ได้ด้วย ไม่ใช่แค่มหาลัยอย่างเดียว คือตอนที่ทำงานด้วยอะค่ะ มันก็จะทวีคูณไปอีก ถ้าสมมติว่ามีความอดทนเยอะๆ ก็คือสามารถผ่านไปได้แน่นอนเหมือนฝันก็คือไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ว่าแค่อดทนใช่ค่ะ แล้วก็ขยันนั่นแหละค่ะ เพิ่งรู้อย่างหนึ่งนะว่าพยาบาลขาดแคลนเนาะ
เราเข้าใจว่ามีหมอดีที่ขาดแคลนพยาบาลก็ขาดเหมือนกันเพราะเมื่อกี้หลังกล้องผมพยักหน้าแรงกว่าตอนหมออีก ขาดแคลนไหมครับอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องฝันมากนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทางโรงพยาบาลพระรามเก้าด้วยนะครับวันนี้นะครับสำหรับสถานที่นะครั ทั้ บ งสถานที่และบุคลากรขอบคุณครับ ใครที่อยากจีบน้องฝันก็ลองมาฟอกไตดูนะครับ โอ้โหเขายากเหลือเกิน มาลองด้วยเขาบอกว่ามือเบาเวลาฉีดยา ใครเจอฝันฉีดมาฝากพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยว่ามือเบาจริงเปล่า ยังโสดไหมครับ มีแฟนแล้วค่ะ ไอคนที่กินน้ำปลาไปเมื่อกี้รีบคลายออกมาก่อนรีบคลายออกมาก่อน